สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเราจะมาทำคลื่นน้ำกันค่ะก่อนอื่นนะคะก็เปิดสิ่งที่เราจะต้องใช้ขึ้นมานะคะไปที่ Windows ค่ะก็จะมี Pathfinder นะคะ Layer ค่ะTransparency ค่ะSwatch ค่ะแล้วก็ไปที่กล่องเครื่องมือค่ะเลือก Line Segment นะคะกดชิปค้างไว้แล้วลากค่ะไปที่ Effect ค่ะ Distort and Transform ไปที่ Zigzag ค่ะ Pick ที่ Preview นะคะปรับค่าของ Size แล้วก็ Reduce Per Segment นะคะเลือก Smooth ค่ะกด OK ไปที่ Object Appearance Appearance ค่ะเลือกชิ้นงานไว้นะคะแล้วก็ Alternate ค้างไว้และ Shift ลากลงมาค่ะเลือกลายนะคะแล้วก็กดลากเส้นตรงลงมาระหว่างปลายของทั้ง2ชิ้นงานค่ะลูกศรดำลากคลุมชิ้นงานทั้งหมดนะคะคลิกขวาที่เมาส์นะคะแล้วก็กดจอยค่ะเปลี่ยนสีของฟิลค่ะเลือกชิ้นงานไว้นะคะแล้วก็กด Alternate Shift ลากลงมาระหว่างช่องค่ะแล้วก็กด Control กับตัว D นะคะเพื่อ Duplicate งานค่ะลูกศรดำลากคลุมชิ้นงานทั้งหมดนะคะไปที่ Edit ค่ะ Copy นะคะแล้วก็ไปที่ Edit Paste in Font ค่ะไป Object ค่ะกรุ๊ปชิ้นงานนี้ไว้นะคะแล้วก็กดชิปค้างไว้เลื่อนชิ้นงานไปนิดนึงนะคะเลือกชิ้นงานนะคะแล้วก็เปลี่ยนสีค่ะไปที่ Panel Transparency ค่ะที่ Blending Mode นะคะเลือก Overlay ค่ะปรับ Opacity ค่ะก็จะได้คลื่นน้ำที่เป็นชั้นๆแล้วนะคะอย่าลืมกดคลิก Subscribe กดติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ